สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนน้อยพามาดูวิธีตอนเก่งนะต้นนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าต้นบ็อกซ์น้อยลืมภาษาไทยน้องเนยบอกวันนั้นน้อยก็ลืมไปเนาะนี่ไงน้อยก็ตัดมาเก่งมาน้อยตัดเก่งมาแล้วก็มันจะมีใบข้างล่างนี้เนาะเราก็รูดออกรูดออกเหลืออย่างเงี้ยรูดออกเป็นอย่างเงี้ยวันนี้น้อยทำง่ายๆค่ะไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็เอามาฝังดินเลยค่ะเอามาฝังดินดินนี้จะเป็นดินเหมือนกับดินเหนียวๆค่ะจะชื้นตลอดเลยค่ะดินตรงนี้จะชื้นนี่ไงเรามาเราก็ทำอันนี้เสร็จแล้วเราก็ฝังดินเลยค่ะสั่งฝังอย่างนี้เลยค่ะจิ้มไปเลยค่ะจิ้มไปจิ้มแล้วปล่อยทิ้งไว้เลยไม่ต้องไปสนใจดูแลเลยค่ะน้อยทิ้งไว้เป็นปีเลยค่ะคราวที่แล้วน้อยทิ้งไว้ประมาณ2ปีนะลากเขาขึ้นทิ่มเข้าไปนะทิ่มปกติใส่ถุงแล้วน้อยจะเอาเกลี่ยดินให้มันเท่ากันก่อนแต่เอาใส่ถุงยังไม่มีถุงมือค่ะก็เลยไม่ได้วันนี้ไม่ใส่ก็ไม่ต้องมาเกลี่ยไว้ตรงนี้ก่อนตรงนี้มันสูงอยู่ละได้หลายต้นเลยค่ะเพราะว่าน้อยปลูกไว้เยอะแยะเลยค่ะเราก็ไปถ้าขายต้นหนึ่งก็ประมาณ40กว่าบาทอย่างเงี้ยขายแต่เราใจดีเนาะเราใส่เป็นกระถางนี้เลยกระถางมีเกือบประมาณ10กว่าต้นเลยค่ะแล้วเขาจะเป็นพุ่มใหญ่สวยเลยน้อยใส่กระถางนี่ไงอันนี้ออกรากแล้วนะค่ะเนี่ยออกรากแล้วน้อยทำไว้2ปีที่แล้วนี่ไงใส่ในกระถางลงให้เขาโตราคาเขาก็ขายดีนะประมาณน้อยว่าน่าจะได้ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะถ้าปล่อยไปเงี้ยถ้าให้ปล่อยให้เขาโตอ่ะนี่ไงโอ๊ยดึงหลุดเลยหลุดอันนี้ออกรากแล้วนะใครเนี่ยเนี่ยออกรากแล้วอันนี้เดี๋ยวไม่ได้ใส่ถุงมือมามีรากอันนี้มีรากนี่ไงรากเขาน้อยอันนี้ลากเลยดึงไม่ออกแล้วค่ะลากน้อยต้องเอาไปใส่กระถางให้เขาโตแล้วก็ทำเอาอันนี้มาตัดทำใหม่เอากิ่งมาชำใหม่อีกแล้วก็นี่ทิ้งไว้อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้เนาะน้อยชอบเขาน้อยก็ชำอันนี้เหมือนกันลากเขาสวยเลยแล้วตัดชำกิ่งไปเรื่อยๆค่ะนี่เป็นโรงเก็บของคนข้างบ้านน้อยมาน้อยอยู่มุมเล็กๆของน้อยน้อยอยู่น้อยชอบอยู่มุมเล็กๆทำต้นไม้อยู่ใต้ต้นไม้นกร้องเจ้าๆเลยเช้าๆเดี๋ยวอีก3นาทีอีก30นาทีน้อยจะเปิดร้านแล้วแล้วน้อยก็ไปละรูปง่ายมากเลยน้อยมีเยอะแยะเลยค่ะต้นเขาต้นเยอะแยะเลยรูปขึ้นง่ายค่ะชำเข้าไปแล้วก็รดน้ำชุ่มเลยมันมีต้นหายเลงเจ๋อแล้วก็ตัดนะแล้วตัดต้นหายเลงเจ๋อเหมือนกันนี่ไงเราซื้อดินมาอีกละซื้อดินมาเล่นสามีน้อยซื้อให้น้อยชอบปลูกไงแกก็ซื้อให้มาก็นี่ไงต้นหายแรงเจ็บเดี๋ยวเวลามันออกรากเดี๋ยวน้อยจะเอามาให้ดูมันน้อยตัดชำเมื่อวานก็เราก็ไม่ต้องทำอะไรรดน้ำเฉยๆแค่นั้นเองค่ะเดี๋ยวเขาก็ขึ้นให้นี่ไงต้นเดี๋ยวน้อยพาไปดูต้นบ็อกซ์นี่แหละที่ทำเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ได้เนาะตัดกิ่งน้อยเสียบไว้ไปทั่วเลยค่ะนี่ไงเสียบต้นนี้ก็ลากออกแล้วต้นบอกเหมือนกันถ้าขายต้นนี้ก็ได้ประมาณ40-50บาทเงี้ยแล้วต้นนี้น้อยก็ฝังน้อยปลูกในดินปลูกในดินนี่เขาจะโตไวไงแล้วก็ตัดเนาะตัดไปชำกิ่งแล้วก็ได้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะนี่ไงต้นน้อยเพิ่งตัดเมื่อเช้าน้อยตัดจากต้นนี้เลยค่ะเดี๋ยวน้อยก็ตัดอีกน้อยเสียบไปทั่วเลย
ต้นดาวกระจายขึ้นแล้วค่ะต้นดาวกระจายหวานประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วขึ้นเพียบเลยดูสิขึ้นเพียบเลยหวานน้อยนึกว่ามันจะไม่ขึ้นขึ้นเพียบเลยมีดอกสีสวยด้วยดอกสีนี้ดอกสีนี้มาใหม่ช่วงนี้รกค่ะเพราะว่าเรากำลังน้อยกำลังปลูกต้นกล้าเนาะดอกไม้ไม่มีต้นดอกไม้ใส่เนาะก็เลยนี่พามาดูดอกโคลัมบายดอกโคลัมบายสินี่โคลัมบายภาษาอังกฤษเรียกโคลัมบายเนาะก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะอะคาลีเจค่ะภาษาเขาภาษากรีกเนาะอะคาลีเจชื่อเขามี2ชื่อเดี๋ยวน้อยพาไปดูเมื่อวานน้อยทำอะไรเนาะน้อยเล่นอยู่ในสวนทั้งวันเลยน้อยชอบเดี๋ยวลื่นล้มตรงนี้น้อยลื่นล้มตรงนี้แต่ก่อนเจ็บนี่ไงน้อยแยกต้นละนี่ไงต้นน้อยแยกต้นเมื่อวานต้นดาวกระจายแยกเขาขึ้นเขาฟื้นคืนต้นมะเขือเทศนะน้อยแยกได้ประมาณ30กว่าต้นจากต้นจากต้นที่หวานนั่นไงต้นที่หวานเขาโตให้ใบมาแล้วโตเร็วมากเลยต้นนี้ก็ตอนกิ่งต้นวิสเตเรียเหมือนดอกแคร์เหมือนดอกแคร์บ้านเราค่ะเป็นแต่เป็นสีม่วงอันนี้ก็ต้นที่น้อยเอาเมื่อวานน้อยก็เปลี่ยนดินให้ต้นกระชายน้อยเปลี่ยนดินให้เขาแล้วก็ต้นโหระพาโอ้ต้นกระเพราไม่ใช่หรือเปล่าโหระพาน้อยก็เปลี่ยนดินให้เขาแล้วผักน้อยเขาโตเต็มที่แล้วนะต้นดาวกระต้นดอกดาวกระจายนะเขาให้ใบแล้วเราต้องแยกแล้วแต่น้อยเมื่อวานน้อยก็ทำไปเรื่อยเปื่อยเล่นไปเรื่อยเปื่อยเนาะไม่ได้ตั้งใจทำจริงจังเนาะก็ไม่มีอะไรเนาะมีก็มีแค่นี้แหละค่ะก็ขึ้นดอกไม้ก็เริ่มขึ้นแล้วดีอากาศเขาดีขึ้นแล้วไงอากาศเขาเริ่มดีขึ้นแล้วต้นไม้ก็ขึ้นเต็มเลยนี่ไงต้นดอกไม่รู้ดอกอะไรต่อดอกอะไรแต่น้อยจำชื่อไม่ได้หรอกดอกเทียนหรือดอกอะไรก็ไม่รู้ดอกดาวเรืองดอกดาวเรืองก็ขึ้นละน้อยก็หวานเออใช่น้อยหวานต้นน้อยหวานต้นไหนนี้ด้วยต้นดอกทานตะวันน้อยหวานน้อยปลูกทานตะวันลงหลุมตรงนี้เราให้เขาโตผักกาดก็โตผักกาดก็เริ่มแล้วค่ะผักกาดน้อยต้องใส่ในกระถางใหญ่แล้วล่ะค่ะผักกาดเห็นไหมกล้องนี้ก็หนักนะถือนานๆไปก็เมื่อยมือเหมือนกันนั่นในกล้องนะยังไงไม่รู้ลากขึ้นหรือเปล่าลากลงแล้วลากมีลากแล้วน้อยเห็นลากเออลากลงแล้วเดี๋ยวเราไปใส่ในกระถางใหญ่ผักกาดน้อยก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละค่ะน้อยก็เล่นถูกแล้วดอกนะดอกดาวเรืองน้อยก็หวานยังไม่ขึ้นเลยค่ะแต่ก็ได้มาประมาณมีดอกดาวเรืองขึ้นประมาณ4ต้นกว่าตรงนี้นะคะอยู่ในตรงนี้น้อยเจอแล้วเพราะว่าใบเขาใบดาวเรืองเขาแตกต่างจากใบอื่นเขาจะไม่เหมือนใบอื่นหาไม่เจอเลยตอนนี้เดี๋ยวน้อยบอกแล้วก็ต้นเดี๋ยวน้อยพามาดูต้นเจแปนีเมปเปิลดอกเขาสีแดงสวยมากเลยว่าดอกต้นเขาสีแดงโอ้ยเหนื่อยต้นเขาสีแดงใบสีแดงสวยมากเลยค่ะเจแปนีเมปเปิลนี่ไงดูสิ
น้อยหวานตอนช่วงหน้าหนาวเดือนธันวาเนาะดูสิขึ้นมาหลายต้นเลยอันนี้ก็ขึ้นมาหลายต้นเลยดูสิน้อยจะทำเป็นเหมือนกับปลูกต้นเล็กๆเป็นเหมือนบอนไซเนาะบอนไซแล้วน้อยก็หวานต้นดาวเรืองต้นอะไรน้อยหวานไปทั่วต้นดาวเรืองน้อยหวานแล้วน้อยก็จะพอเขาโตหน่อยน้อยก็จะเก็บไว้ในนั้นน่ะแค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะพามาดูต้นใบสวยเชียวตกทิวลิปเราขอบคุณมากค่ะ